มาจากคลองหาดนะคะหอบเงินสดมาเลยค่ะปัง700,000 กว่าบาทนะคะมาซื้อรถของเราคันนี้เลยค่ะดูไม่ถึง5นาทีนะคะบอกเลยดูรถเราไม่ถึง5นาทีจองคันนี้รับเงินสดจ่ายเงินสดรับรถกลับบ้านเลยค่ะรถเรามีให้เลือกถึง400คันสนใจทักหาเกดเลยนะบ๊ายบายค่ะอันนี้แม่มาจากคลองหาดใช่ไหมคะนี่เห็นไหมบอกเลยกำเงินสดมาซื้อรถหนูนะนี่คนนี้ไม่ธรรมดาฝากแม่แนะนำคนที่สนใจรถหน่อยค่ะ ค่ะอ่าถ้าหากว่าสนใจรถดีๆเครื่องดี ก็ให้มาที่สมชายนะคะ สาขาอรัญญประเทศค่ะนี่สมชายอรันนะคะ บอกเลยรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะ บ๊ายบายค่ะ